สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับปูลุกฟิชชิ่งชาแนลวันนี้ก็จะพาพี่ๆนานามาตกปลาที่ประตูน้ำที่2มาเดิมนะครับมาซ้ำหมายเดิมคลิปที่แล้วนะฮะวันนี้จะมีตัวให้นานาได้ชมกันหรือเปล่าตามชมกันเลยนะครับตอนนี้ผมได้ลงเบ็ดไปก่อนนะฮะ4 คันนะครับ4 คันจะมีตัวให้นานาได้ชมกันแบบตามชมกันเลยนะครับอะไรครับนั่นนะดีครับนะตัวแรกกินตัวเปิดคลิปเลยครับมันหมาครับมันหมานเลยนี่ครับกำลังเปิดคลิปแล้วฮะนะจัดเลย1 ตัวครับมันหมาครับวันนี้ครับนะสำหรับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นให้เกล็ดกุ้งนะฮะให้เกล็ดกุ้งโปรปลานิน1นะฮะแล้วก็แยมโลให้แยมโลแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือรับระเบิดครับรับระเบิดเหยื่อสูตรเหยื่อที่ผมใช้ทุกครั้งเป็นประจำนะฮะก็จะมีแค่นี้แหละครับขนมปังก็จะเป็นขนมปังอะไรก็ได้นะฮะผสมไปเข้ากันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะนี่เลยเขียวๆหน่อยของผมก็จะเป็นสูตรถมไปเรื่อยนะฮะถมไปเรื่อยไม่มีตายตัวนะฮะปรุงแต่งไปเรื่อยนะครับสูตรครับมันม้านครับอันนี้ตัวที่2ครับนะที่เหลือช็อกเกอร์ฮะได้สวยครับกินไส้เดือนนะไส้เดือน
ตอนนี้ก็แบ่งเป็นลงไส้เดือนแล้วก็ตีลำไว้นะฮะตีเม็ดโฟมไปนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวกันแล้วนะตัวครับเดี๋ยวอีก1 คันฮะนะกิน2 คันได้คันเดียวนะครับนี่เลยตัวนี้กินเม็ดโฟมนะฮะครับดูต่อครับตัวครับตัวนี้กินไส้เดือนนะฮะประมาณครับได้ยันแล้วนะครับอีกตัวครับดูกันต่อครับ
เปลี่ยนตัวแรกครับตะเพียนตัวที่สองครับครับนะตอนนี้ก็ถึงช่วงท้ายของวันแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะฮะเดี๋ยวแบตโทรศัพท์ผมหมดนะครับนี่ครับปลารวมก็จะประมาณนี้นะฮะครับสำหรับนาท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขออภัยนะฮะไม่ค่อยมีช็อตเด็ดเพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมหมดนะฮะต้องไปใช้แบตในรถนะครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ